โอ้ยพ่อหาตัวทั้งบ้านเลยโอ้ยเหนื่อยจังเลยนอนเหนื่อยจังเลยไม่ใช่ตุ๊กกี้ลงมาเร็วโอ้ยมาพ่อแล้วตุ๊กกี้ครับตุ๊กกี้คนงามผิวขาวเป็นสำลีเม็ดไหนเลยแดดยังไม่มาเหรอลูกอาบแดดกันนี่รอแดดออกก่อนนะแล้วค่อยอาบแล้วก็อย่าหันตูดให้แดดนะลูกเช้าเนี่ยตูดให้แดดไม่ได้นะถ้าตอนเช้าหนูหันตูดให้แดดเมื่อไหร่นี่จบกันเลยลูกเอ้ยหนูว่าจะพูดอะไรดีอันนั้นแน่นี่ที่ประจำของเขานั่งรออีพ่อนะครับพ่อโอ๊ตมาเตอรอพ่อหลังจะเจอตัวพูดนะจ๊ะร้องใครร้องโอเคครับเดี๋ยวไปทำอาหารให้เด็กๆก่อนเพิ่งจะฟื้นนะครับ